สวัสดีครับผมแจมจีรนัทอิเคงาวะเป็นผู้ช่วยเลขาของคุณสิบแห่งตระกูลอดิศวรซึ่งตระกูลนี้ประกอบไปด้วย4พี่น้องนั่นก็คือคุณสิบคุณน้ำหนึ่งคุณสองแล้วก็คุณสามตัวปัญหาที่ทำให้ผมต้องกดบันทึกวิดีโอนี้ความก้าวหน้าของภารกิจลับที่ผมได้รับมอบหมายว่าแต่ภารกิจนี้คืออะไรเนี่ยหรอก็มาตามตัวผมไงผม3ไตรภพอดิศวรนั่งแหละครับโอเคครับผมอุตส่าห์หนีพักใจที่เกาะพะงันพี่สิบยังอุตส่าห์ส่งไอเด็กเจอนี่มาตามตัวผมอีกอะ ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่เจอผมชื่อแจมสวัสดีครับผมชื่อนัท ณัฐสิทธิ์เอกสิทธิ์ครับรับบทเป็นแจมในเรื่องที่3ของเธอครับสวัสดีครับผมแม็กกรทัศน์รู้จีรัตนาวรพันธ์นะครับผมรับบทเป็น3ไตรภพอดิศวรครับหรือว่าพี่3ของเธอนั่นเองหรือจะให้พูดอีกคำหนึ่งก็คือพี่3ของทุกคนครับผมเริ่มแรกที่ได้ทำเรื่องนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็เห็นครับว่าแบบแฟนๆแนะนำนิยายเรื่องนี้มาเป็นชื่อเรื่องว่าที่3ของเธอซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบนิยายเป็นแนวไหนอะไรยังไงนะครับจนพอได้มาเริ่มอ่านแล้วก็เริ่มแบบทำความเข้าใจคาแรคเตอร์ขึ้นก็รู้สึกว่าแบบนิยายเรื่องนี้เป็นแบบนิยายที่แบบโอ้สนุกมากผมรู้จักเรื่องนี้จากแฟนคลับแฟนๆเนี่ยแนะนำซีรีส์เรื่องนี้ให้กับทางค่ายนะว่าอยากจะลองให้พี่แม็กกับน้องนัทเล่นเรื่องนี้นะดูคาแรคเตอร์เหมาะกับพวกเรา2คนมากๆเนี่ยครับแล้วพอเราได้ไปรู้เรื่องย่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เราไม่ได้เล่นคอมเมดี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็อยากเล่นมากครับก็มีการพูดคุยกับแมกนัทแหละครับว่าเรื่องที่3ของแมกนัทเนี่ยจะเป็นเรื่องไหนนะฮะแล้วก็ครอบครัวฮาร์ดดิสนะฮะออกความเห็นกันเยอะมากๆเลยว่าเรื่องนี้ที่3ของเธออ่ะเหมาะกับแมกนัทก็แท็กผมมาเยอะมากๆเลยฮะแล้วก็น้องๆก็น่าจะได้รับฟีดแบ็กด้วยก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ้ยหรือเราจะทำเรื่องนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ติดต่อไปทางนักเขียนนะฮะแล้วก็เขาก็ยินดีที่จะให้เราทำเรื่องนี้ครับก็เลยเป็นที่มาของที่3ของเธอครับจริงๆโปรเจกต์ที่3ของเธอตั้งต้นจากการคุยกับพี่ออฟก่อนว่าแบบเราอยากทำอะไรแบบให้แมกนัทพอเสร็จปุ๊บก็เหมือนแบบว่าคุยกับพี่ออฟแล้วก็เลยเจอนิยายจริงๆนิยายเรื่องนี้เหมือนแฟนๆเรียกร้องให้อยากให้เป็นแมกนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาได้อ่านกับพี่ออฟแล้วก็รู้สึกว่าบทนี้น่าจะแบบพลิกบทบาทสำหรับน้อง2คนด้วยก็เลยคิดว่าเรามาทำที่3ของเธอกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้อยู่กับเขามากแล้วก็คนมีใจจะไปล้างไม้ก็ไม่อยู่ โดนถูกไหมถูกครับเทคนิคง่ายๆอ่ะ มวย101ภายใน1 นาที แมกนัทเราก็ร่วมงานกันมาแบบหลายเรื่องหลายคาแรคเตอร์แล้วนะครับที่3ของเธอเนี่ยคิดว่าเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่น้องยังไม่เคยได้ลองรับเต้นนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นตัวน้องมากที่สุดตั้งแต่น้องเคยเล่นซีรีส์มาด้วยครับเหมือนนิยายเรื่องนี้แบบแฟนๆชาวฮาร์ดดิสก็คือแบบแนะนำกันมาเยอะมากๆว่าแบบเหมาะกับนัทกับพี่แม็กซ์ใช่ไหมครับซึ่งแบบพอเราได้ลองอ่านดูก็แบบรู้สึกว่ามันมีหลายๆมุมหลายๆอย่างที่แบบมันเหมือนกับเราเลยจริงๆแล้วเรื่องแก่นของเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้มันคือความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยแหละแต่พอเขามาเจอกันเนี่ยมันก็เลยเป็นการลงล็อกเราคิดว่าจริงๆความรักของคนเราเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเราเลือกที่จะเปิดใจจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับผมก็เริ่มมาจากการที่แจมได้รับภารกิจพิเศษจากคุณสิบนะครับนั่นก็คือการให้ไปตามล่าตัวคุณสามกลับมาจากเกาะพังงานครับตอนแรกแจมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณสามอยู่ที่ไหนแต่ว่าก็ต้องค่อยๆแบบเหมือนหาหลักฐานหาเบาะแสในการตามหาคุณสามอะไรเงี้ยจนเจอแล้วก็พยายามที่จะตามเขากลับมาให้ได้เพื่อมาเข้าร่วมงานแต่งคุณน้ำหนึ่งครับซึ่งเป็นพี่สาวของคุณสามก็แอบชอบคนคนหนึงอยู่ครับเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เราคิดว่าคนนี้แหละเราจะตั้งใจรักแล้วก็ตั้งใจชอบคนนี้ให้ถึงที่สุดนะแต่จนกระทั่งแบบกลายเป็นไปลงเอยกับพี่ของเราครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าผมโดนหักอกฮะเจ็บลึกไปถึงซวงไม่รู้ทำไงดีก็เลยหนีไปพักใจที่ทะเลฮะเพราะว่าทุกครั้งที่พี่สามเนี่ยมีความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรต่างๆก็จะหนีไปพักใจที่ทะเลครับเพราะว่าทะเลเนี่ยมีความนิ่งสงบมีคลื่นที่เสียงอันไพเราะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรานั่งเราจะมีสมาธิแล้วก็ลืมสิ่งเครียดๆต่างๆได้ครับผม
คือเอาจริงๆนะตัวที่ 3 ของเธอเนี่ยมีความเป็นพี่แม็กแบบสมัยก่อนมากๆแต่หลังๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบฟีลลิ่งกึ่งหน่อยๆอะไรเงี้ยพอแบบว่าเราคิดถึงโมเมนต์ของตอนพี่แม็กอยู่สมัยแบบเป็น YouTube เนาะมีความรั่วๆมีความแบบว่าตลกอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะคิดถึงบรรยากาศเหล่านั้นของพี่แม็กกลับมาอย่างแม็กนี่ฉีกคาแรคเตอร์เลยแต่ว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ฉีกจากที่เคยเล่นแต่เป็นตัวเขามากกว่าที่เคยเล่นนะฮะก็ไม่ว่าจะลุคต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเนาะตอนที่แม็กเซอร์อาจจะเห็นหนวดของเขาซึ่งเป็นหนวดจริงๆด้วยนะฮะแล้วก็เห็นเขาเรียกว่าไงนะทรงผมมันหลากหลาย ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นของแม็กก็จะมีคาแรคเตอร์ที่มีความมั่นใจครับมีความมั่นใจในตัวเองมีความมั่นใจในทุกๆเรื่องครับยกเว้นเรื่องความรักก็อาจจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีความตั้งใจครับผมตั้งใจทำงานนะตั้งใจรักทุกคนครับแล้วก็ตั้งใจหนีไปพักใจครับผมที่เกาะเพียงลำพังฮะแล้วก็โดนกวนจิตใจด้วยน้องแจมสุดน่ารักครับผมด้วยความที่ว่าคาแรคเตอร์ของพี่แม็กเนี่ยจะมี energy ที่เยอะมีความเบียวมีความแบบว่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดมากๆอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตัวพี่แม็กเองเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความแบบเขาไม่รู้ว่าจริงๆเขามีสิ่งนั้นอยู่ในตัวอยู่แล้วเราต้องปลุกสิ่งนั้นออกมาอาจจะเห็นความบ้าบิ่นของคาแรคเตอร์มากขึ้นความตลกกวนโอยในความเป็นคุณสามของเขานะครับแล้วก็เป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่ทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบียวได้ใจมากนะครับเหมือนนั้นก็จะรู้สึกว่าคาแรคเตอร์เนี่ยแบบมีความใกล้เคียงพี่แม็กค่อนข้างเยอะอยู่ครับอาจจะเป็นพี่แม็กที่แบบว่าโอเวอร์ขึ้นไปอีกแบบอาจจะเป็นพี่แม็กในเวอร์ชั่นแบบ 300% อะไรเงี้ยเหมือนคาแรคเตอร์คุณสามเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วครับพอได้รู้ว่าโอเคเราได้รับบทดีแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านกับบทนี้หนักมากๆเพราะว่าพอผมไปอ่านคาแรคเตอร์ได้มีโอกาสอ่านนิยายเนี่ยทำให้รู้ได้เลยว่าเราต้องใช้ energy กับเรื่องนี้แบบปกติ100เราต้องบวกไปแบบ150 200เลยครับเพราะว่าคาแรคเตอร์ที่เบียวแล้วก็เล่นใหญ่ไปซะทุกเรื่องครับแม็กก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่เปลี่ยนไปอีกแนวนึงเรื่องนี้รู้สึกค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรเบียวหรอ ผมเชื่อว่าเพื่อนผมเขาใช้พลังงานกับคาแรคเตอร์นี้ค่อนข้างเยอะใช้อินเนอร์ค่อนข้างเยอะมากๆตอนอ่านบทตอนเวิร์กช็อปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างไกลตัวในระดับหนึ่งเลยตัวผมเองเนี่ยอาจจะมีความแบบตลกชอบกวนแบบเล่นมุกใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่มันก็ไม่ใช่แบบที่พี่สามเป็นด้วยคาแรคเตอร์ที่เล่นใหญ่เบียวมีคำพูดแปลกๆมีความมั่นใจที่เกินเบอร์คนอื่นไปเยอะๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันคนละไทป์กับเราแล้วก็รู้สึกตอนถ่ายเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนจะใกล้นะแต่ไกลเหมือนที่เพลงเขาบอกฮะใกล้แค่ไหนคือไกลใกล้รอบนั่นแหละก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีความกดดันมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งใกล้วันถ่ายยิ่งกดดันกลัวไปหมดกลัวออกมาไม่สนุกกลัวออกมาไม่ตลกกลัวออกมาไม่เหมือนสิ่งที่ทุกคนอ่านและคาดหวังเอาไว้อย่างเงี้ยครับแต่พอได้มาถ่ายทำจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นคล้ายๆตัวเรานี่หว่าแต่ว่าคูณ5คูณ10เข้าไปอะไรเงี้ยครับพี่แม็กก็อยู่เจน 1เลยอมยาอยู่เจน 4แต่ว่าในบทเนี่ยอมต้องมารับบทเป็นพี่ชายคนโตของพี่แม็กอีกทีนึงเนี่ยรู้สึกว่าต้องจูนคาแรคเตอร์นิดนึงต้องก่อนที่จะเข้าบทเนี่ยเราต้องแบบคิดกับตัวเองว่าฉันเนี่ยเป็นพี่ไอแม็กนะแบบคือคิดอย่างนี้เลยนะแบบเป็นพี่ไอแม็กแล้วเราจะวิธีการเรียกพี่แม็กเลยตอนก่อนเข้าซีนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แบบเราไม่กล้าเล่นเราจะไม่กล้าที่จะแบบต่อล้อต่อเถียงกับพี่แม็กที่แบบเคารพมากๆอย่างเงี้ยซึ่งมันสนุกมากจริงๆนะแล้วก็แบบเป็นอะไรที่โอมแบบไม่เคยลองทำเลยพี่แม็กอะให้ความร่วมมือดีมากเลยแล้วแบบบอกแบบคอย encourage โอมตลอดว่าแบบใส่มาเลยนะแบบไม่ต้องยั้งเลยนะไม่ต้องเกรงใจแบบพี่เป็นพี่นะโอก็เลยแบบรู้สึกว่าคอมฟอร์ตที่เราจะใส่สุดเลยนะครับพอเล่นไปสักพักนึงถึงจะเข้าใจจริงๆอะว่าเราไม่ต้องสนอะไรเลยเราเล่นเลยคนอื่นเขามองเรายังไงมันเท่อยู่แล้วเราต้องมั่นใจตัวเองเข้าไว้ความเท่ความหล่อเนี่ยเราไม่เป็นสองรองใครก็แค่นั้นเลยฮะเราคิดอย่างนี้เขาเรียกว่ากล่อมสมองสุดท้ายเราก็มั่นใจขึ้นครับมั่นใจขึ้นเยอะใช่ถ้าอะไรผมก็เท่อย่างนี้ผมก็เท่จะเท้าคางก็เท่จะนั่งพิงเก้าอี้อย่างนี้ก็เท่ขนาดถือตะกร้าส้มผมยังเท่เลยท่าไหนผมก็เท่ครับเหมือนพอมาเป็นบทบาทนี้นัทก็จะได้เห็นแบบหลายๆมุมที่แบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในตัวพี่แม็กเนี่ยครับแต่ว่าพอแบบพี่แม็กมาเป็นคุณสามแล้วก็แบบมันเป็นบทที่แบบเข้ากับเขามากจริงๆตอนแรกผมกลัวเลยนะพี่แม็กผมไม่กล้าคุยกับพี่แม็กเลยแบบพี่คนนี้ถ้าเราคุยเราต้องโดนดุแน่เลยไม่รู้ว่าเราจะแบบพูดอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าผมก็เลยไม่ค่อยคุยกับพี่แม็กแต่พอมาพี่สามปุ๊บคือพี่แม็กเป็นอย่างนี้หรอเป็นแบบตัวเองมากเป็นแบบพี่สามมากด้วยโอ้พี่แม็กตอนแรกแค่มองหน้าผมรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนแบบ
ดุนิดนึงแต่จริงๆแล้วพี่แม็กใจดีมากครับเขาเฟรนลี่มากๆแบบคอยให้กำลังใจตลอดให้คำแนะนำในการเข้าบทลองปล่อยให้มันเป็นตัวเองมากขึ้นอย่าเกรงจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ ผมคาดหวังว่าผมจะแสดงเป็นพี่สามออกมาให้ได้ดีที่สุดให้ทุกคนชอบที่สามที่รับบทโดยผมมากที่สุดจากที่ผมอ่านคาแรคเตอร์นี้สามารถมอบความสุขมอบความสนุกความตลกอารมณ์ดีให้กับทุกๆคนได้ผมอยากจะทำสิ่งนั้นได้อย่างเช่นพี่สามในนิยายมากๆ ใช่ฮะซึ่งถ้าเป็นคนอื่นพูดอาจจะไม่ได้แบบว่าน่าดูเท่าพี่แม็กพูดก็ได้ จริงเหรอครับ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแบบเรียนแบบได้ยากครับเขามีเอกลักษณ์ของเขามากๆซึ่งพี่แม็กก็สามารถนำเสน่ห์ของเขามาดึงดูดความเป็นเอกลักษณ์ของคุณสามได้อย่างดีเลยครับ ชอบ ใช่ พูดเยอะๆได้เลย จ๊ะเอ๋ โอ้เฮ้ย คันเนี้ย เจมส์ก็จะเป็นผู้ช่วยเลขาของคุณสิบครับซึ่งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานมากๆเป็นแบบ hard working boy คนหนึ่งเลย และเขาก็มี objective ในการที่จะเป็นพนักงานดีเด่นครับผมของอดิสวนกรุ๊ปนะฮะซึ่งไม่ว่าคุณสิบจะให้ภารกิจอะไรน้องแจมก็จะต้องทำมันให้ได้ทุกอย่างเลย ซึ่งแจมเขาจะมองแต่ละมิชชั่นของเขาเป็นเหมือนเกมครับเขาจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายในการที่จะได้แบบแก้ไขปัญหาไปทีละอย่างเหมือนแบบค่อยๆแก้ปัญหาให้คุณสิบคอยจัดการทำงานให้คุณสิบครับผมแล้วก็เขามีความรู้รอบตัวแบบรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เรื่องของวิชาการต่างๆรวมถึงเรื่องของภาษาที่แจมเองก็พูดได้ถึง5ภาษาเลยด้วยครับ คาแรคเตอร์ของน้องนัทนะคะจริงๆก็มีความเป็นตัวเขามีความเป็นน่ารัก แต่ว่าก็จะเห็นอีกบีทหนึ่งของเขาคือความจริงจัง ตัวละครแจมมีความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีความที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ตัวละครแจมมีความน่ารักขึ้นความเป็นการ์ตูนเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ย คาแรคเตอร์ของน้องแจมนะครับผมเขาเป็นแบบลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วย เราก็จะมีการแบบเวิร์กช็อปกันยายก็จะแนะนำนัดในเรื่องของการแบบให้นัดแบบดูอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับเป็นแบบญี่ปุ่นเยอะๆแบบฟังเพลงญี่ปุ่น หรือว่าให้ซึมซับวัฒนธรรมญี่ปุ่นผ่านแบบการดูรายการต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยครับหรือว่าเป็นแบบว่าอนิเมะเป็นแบบผลงานที่มีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกเหมือนแบบดึงความเป็นญี่ปุ่นในตัวเราอะไรเงี้ยครับผม ส่วนนั้นนะครับคาแรคเตอร์ก็จะเป็นเฟิร์สจ็อปเปอร์ดังนั้นเนี่ยเขาจะไปทำการบ้านเรื่องนี้เยอะมากๆเลยเขาก็จะมาปรึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับโดยตัวผมเองบ่อยๆว่าแบบแบบคาแรคเตอร์เขาควรจะเป็นแบบไหน จากที่ผ่านมานั้นอาจจะเล่นเป็นที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นโหมดทำงานอย่างจริงจังครับเรื่องนี้เป็นโหมดทำงานอย่างจริงจังดังนั้นก็เข้าถึงบทบาทได้ดีมากครับถามตลอดว่าแบบนี้ดีไหมครับถ้าทำแบบนี้คำพูดแบบนี้เพซซิ่งการพูดแบบนี้ดีแล้วไหมครับจะได้เข้าถึงบทบาทที่น้องนัทยังไม่เคยได้เข้าถึงครับก็รู้สึกว่าน้องนัททำได้ออกมาดีแล้วก็น่าประทับใจมากครับหลายซีนด้วยเนอะแบบซีนที่มันต้องมีลุยน้ำพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย こんにちは私はジェンボですรู้สึกว่าน้องทำการบ้านมาดีมากครับทำให้เราทึ่งแล้วก็เซอร์ไพรส์ได้หลายซีนเลยมีการโตขึ้นแล้วก็พัฒนาการของนัทมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเรื่องครับก็รู้สึกว่าดีใจครับよろしくお願いします พี่นัทเป็นคนที่ทำการบ้านเยอะมากๆก่อนที่จะเข้าถ่ายอีกวันหนึ่งผมเห็นเขาอ่านบทอะเลิกกองปุ๊บกลับมาอยู่ในรถตู้เปิดเลยเปิดอ่านแล้วก็พยายามจำนานมากผมแบบเห็นดึกมากกว่าจะได้นอน ก็รู้สึกว่าพี่เขาทุ่มเทมากๆครับ ก็สำหรับน้องแจมนะครับก็เป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ในชีวิตจริงไปจนถึงในบทเลยนะครับผมก็เอาจริงๆเข้าจริงกับน้องแจมเนี่ยเราไม่ต้องแบบจูนตัวเองมากเท่าไหร่เพราะว่าแบบน้องแจมก็เป็นน้องแจมน้องนัทก็เป็นน้องนัทก็จะคล้ายๆกันนะครับผมก็จะมีความกระปุกกระปิกน่ารัก กับนัทนี้ยิ่งคุยง่ายเลยครับด้วยความที่อายุไล่เลี่ยกันก็เป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องและนัทก็คอยให้คำแนะนำเสมอเลยตอนที่ลองต่อบทกันนอกรอบ ไม่ว่าจะเล่นมาด้วยกันกี่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เขาน่ารักขึ้นมีความเก่งมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นครับแล้วก็เขาทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆครับหลังกล้องหลังไมค์แล้วก็คุยกันตลอดว่าแบบอยากจะให้เรื่องนี้ออกมาดีอยากจะใส่เรื่องนี้ออกมาให้สุดเลยนะพี่แม็กก็ดีใจมากที่น้องนัทมีความตั้งใจแล้วก็เหมือนผลักดันให้เรามีความตั้งใจแล้วก็มีความแบบเฮ้ยเราก็ต้องสู้ตายเหมือนกันดีวะต้องขอบคุณมากที่นัทให้ energy นี้กลับมา สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับกองที่ 3 ของเธอครับรันเตาก็เป็น
ลูกของเจ้าของร้านอาหารที่ชื่อว่าลุงไม้ครับเป็นร้านลุงไม้แล้วก็พี่3เนี่ยก็คือเป็นลูกค้าประจำครับก็เขาก็หวานเสน่ห์ลันเตาไงลันเตาก็แบบเล่นตามด้วยก็ติดพี่3หนักเลย ลันเตานี่เป็นเด็กเกาะลูกของเจ้าของร้านอาหารนะลุงไม้ที่เราไปฝากท้องบ่อยๆครับผมแล้วเป็นคนที่มาวุ่นวายก่อแก่มากชอบมาเจาะแจ๊ะจุกจิกแบบว่าอยากจะอยู่คนเดียวก็จะมีเสียงไอ้คนนี้แหละคอยมาแบบมาขัดมูดเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โดยรวมแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักครับ อย่างเจมเองก็เป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์นะครับจริงๆก็มีการพูดคุยปรึกษากับนักเขียนซึ่งนักเขียนก็เหมือนจะเป็นคนบอกว่าแบบน้องเจมต้องเล่นบทนี้นะฮะก็เลยเลือกน้องเจมมาด้วยแล้วเราก็จริงๆก็น้องเป็นคนที่มีของมาโดยตลอดนะครับ คาแรคเตอร์แบบลันเตาแบบห่างไกลจากตัวผมมากเคยแบบคิดว่าเราจะทำได้ไหมนะถ้าเกิดว่าแบบทำคนเดียวอย่างเงี้ยทำกันบ้านแล้วก็แบบนึกภาพนึกหัวไม่ออกแต่พอเจอแบบพี่ชีวินเป็นผู้กำกับก็คือแบบอ๋อโอเคผมเชื่อว่าพี่ชีวินพาผมไปได้ผมก็โอเคครับ ส่วนตัวเจมอะไรเงี้ยค่ะก็เคยทำงานกับน้องจริงๆจังๆก็รู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วก็เป็นการที่น้องค่อนข้างพลิกบทบาทในสำหรับเรื่องนี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็เต็มที่มากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่ตัวละครที่ energy เยอะซึ่งในการใช้ชีวิตในกองเนี่ยคอยแบบว่าเรียนรู้จักกับพี่ๆในกองด้วยรู้จักพี่ๆนักแสดงคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ลันเตาอ่ะเขาชอบคุณสามากๆแรกๆอาจจะแบบไม่ค่อยถูกกันนิดหน่อยเราแบบรู้สึกแบบห่วงหรือว่าแบบอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยบอกเลยว่าน้องเจมเขาก็ได้ทำออกมาในเป็นสไตล์ของน้องเจมซึ่งเชื่อเลยว่าทุกคนจะได้เห็นถึงแบบความน่ารักของน้องแล้วก็รวมถึงความแบบแสบๆซนๆแก่นๆ ลันเตาก็มีความน่ารักของเขานี่มีดอกไม้ด้วยเห็นไหม ดอกไม้แล้วก็มีกระเป๋านี่อันนี้คือกระเป๋าคู่ใจของลันเตาเลยแบบเชอร์รี่ เอาจริงอยากชื่นชมน้องเจมส์มากเลยนะแบบต้องเรียนรู้แล้วก็เพิ่มวิธีการแสดงออกที่ไม่ใช่ตัวเองเลย เนาะแบบคือปกติเราจะเห็นน้องเจมส์แบบเป็นคนนิ่งๆเงียบๆหรือว่าแบบเป็นคนที่พูดน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมากลายเป็นน้องลันเตาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ my god น้องเขาทำกันบ้านมาเยอะมากๆเลยแล้วก็แบบพยายามแบบทำตัวเองให้ออกมา express ตัวเองออกมาให้เป็นน้องลันเตาให้ได้ดีที่สุดในแบบที่เขาทำได้นะครับเอาจริงๆก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้เห็นน้องเจมส์ต้องรับบทในเวอร์ชันที่แบบว่ามีการใช้เสียงดังแบบโวคอลมากซึ่งแบบขัดกับตัวจริงสุด ภาพจำผมคือเป็นคนนิ่งๆพูดน้อยเงียบๆเงี้ยเป็น introvert แต่ว่าพอมาเป็นบทลันเตาเนี่ยคือพูดเยอะแบบเป็นคนเขาเรียกว่าใส่ใจเยอะมากๆใช่เป็นคนใส่ใจแบบคนอื่นเยอะมากๆคือใส่ใจพี่3ไงใช่แอคชั่นเยอะก็เป็นบทที่แฟนคลับได้เห็นมุมใหม่ๆของเจมส์เป็นบทหนึ่งที่ท้าทายมากครับ วสินทร์นะครับก็เป็นวิศวกรหัวหน้าวิศวกรระบบน้ำในไร่ของไร่อดีสวนครับผมก็จะมีความค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานครับแต่ในอีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นคนใจดีมีรอยยิ้มหลังจากที่เลิกงานแล้วเขาก็จะไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆเขาเหมือนคนปกติทั่วไปเลยครับ ในเรื่องพี่วสินทร์เขาก็จะเป็นคนที่แบบเวลาทำงานเขาแบบค่อนข้างจริงจังมากๆส่วนเวลาพักผ่อนก็จะค่อนข้างแบบใช้ชีวิตเป็นแบบสบายๆคนนึง วสินทร์เป็นวิศวกรในไร่อดิสวนครับก็เป็นคนที่พึ่งพาได้ครับทำงานเก่งแล้วก็รู้สึกว่าด้านระบบต่างๆ ในไร่ก็ฝากให้กับคุณวสินทร์เลยครับแล้วก็ถึงจะไม่ค่อยได้คุยกันเยอะ แต่วสินทร์ก็น่าจะมองเราเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมคิดเองนั้นครับ คิดว่าวสินทร์ได้คาแรคเตอร์นี้มาจากคุณ3ด้วยนิดหน่อยรู้สึกว่าค่อนข้างแอบคล้ายนิดนึงมีความเล่นมุกตลกขบขันคล้ายๆพี่3ตอนผมอ่านบทผมก็รู้สึกว่าเหมือนพี่3เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เบียวน้อยกว่า ครั้งแรกที่เจอน้องฟิลเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะสมเหมือนเลยคือพอยิ่งใส่ชุดแล้วเหมือนคนในไร่เลยแบบ1 ต่อ 1เอาจริงๆแล้วน้องมีความตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยคือน้องจะถามตลอดว่าเฮ้ยผมเล่นดีแล้วหรือยังผมทำดีแล้วไหมหรืออะไรใดๆเงี้ยมันก็จะมีความน่ารักของเขาอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ฟิลเองเนี่ยก็จะมีความเป็นนุ่มนิ่มน่ารักอะไรเงี้ยก็ต้องแบบคอยเตือนน้องอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราต้องแบบว่าเป็นหัวหน้านะจัดการนะอะไรเงี้ย ฟิลเนี่ยก็เป็นเด็กใหม่นะฮะที่เข้ามาดูมันดิแล้วก็มาเจิมกับซีรีส์เรื่องนี้เลยครับก็มีการปรึกษากันเยอะมากๆเลยนะครับก่อนจะได้ฟิลมาก็มีทีมงานแล้วก็แบบทุกๆคนนะฮะทีมงานก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเนี่ยคาแรคเตอร์คือเหมาะเลย เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่จะได้รับก็ดีใจครับแต่ก็แอบกดดันนิดนึง
มีความกดดันเข้ามาเกี่ยวด้วยแหละเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกของเราเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับการแสดงนะครับก็ค่อนข้างใหม่กับฟิลก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ ให้เหมาะสมกับโอกาสที่ได้รับมาครับผมก็พยายามเต็มที่และจะทำให้ดีที่สุดครับ ค่ากับพี่ฟิลนะครับก็เราเจอกันมาตั้งแต่ก่อนเล่นซีรีส์เรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแรกของเขาก็แบบทำออกมาได้ดีเพราะว่าเขาก็แบบพยายามทำการบ้านก็เยอะพอสมควรครับแล้วก็แบบเขาก็ดูเหมาะกับที่จะเป็นวัดศิลป์ด้วยครับ ครับสำหรับตัวละครของหมอสองนะครับก็เป็นหนึ่งในพี่น้องของตระกูลอดิศวรนั่นเองนะครับเป็นพี่ชายของน้องสามแล้วก็เป็นน้องชายของพี่หนึ่งนั่นเองนะครับบทบาทของพี่สองนะครับก็จะเป็นหนึ่งในแฟกเตอร์หนึ่งนะครับที่จะช่วยเชื่อมระหว่างน้องแจมแล้วก็พี่สามเข้าด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นคนโทนดาวเป็นคนแบบดึงสติของไอ้สามเนี่ยกลับมาให้แบบอยู่กับปัจจุบันมากที่สุดนะครับเพราะว่าเนี่ยเราเป็นพี่ชายคนโตของเขาใช่ไหมเราก็ต้องแบบให้คำแนะนำต้องคอยแบบดึงสติเฮ้ยเดี๋ยวแกจะแบบเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็แบบเป็นอันตรายต่อคนอื่นอะไรเงี้ยต้องคอยดึงสติของ3กลับมาให้ได้นะครับ2ก็จะเป็นฝาแฝดคนพี่ของผมครับเป็นหมอคอยเตือนสติคอยตบผมให้จากที่แบบออกนอกรูนอกทางหรือว่าคิดอะไรเว่นเว้อตบให้มันเข้าเส้นฮะเข้าเส้นแบบเหมือนกับเข้าเส้นทางที่ถูกต้องคอยเตือนสติคอยแบบบอกว่าควรจะทำยังไงดีควรจะทำยังไงดีแนะแนวให้เราครับคือน้องแจมอาจจะรู้สึกว่าพี่สองครับเป็นพี่ที่แบบแจมรักมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกได้ถึงแบบความใจดีของพี่สองที่แบบส่งมาให้น้องแจมหรือว่าแบบเราเห็นถึงแบบความเอ็นดูจากพี่สองที่มีให้เราหรือว่าในหลายๆสถานการณ์ที่แบบพี่สองก็ช่วยแนะนำเราช่วยให้เราแบบสามารถแบบรู้คำตอบต่างๆในหัวใจตัวเองได้ด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วด้วยความที่ลุคของเขาเนี่ยเป็นคนสะอาดอยู่แล้วดูมีความเรียบร้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยความยากของโอมกิจน่าจะเป็นที่ว่าต้องมาเป็นเล่นเป็นฝาแฝดกับพี่3ซึ่งพี่3เนี่ยเบียวมากๆเราก็เลยต้องทำให้พี่โอมจากคาบลุคที่เป็นแบบว่าคนเรียบร้อยเนี่ยมีความตลกมากขึ้นมีความสู้มือกันมากขึ้นแรกๆก็มีความแบบว่าเฮ้ยพี่โอมทำได้ไหมเนี่ยแบบพอพี่โอมลงไปทำจริงๆอ่ะเขาก็สนุกกับสิ่งที่เขาได้รับบทเป็นตัวละคร2อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็เอาจริงๆอ่ะเห็นแบบมีคนแบบแอบอยากให้เราไปเล่นตั้งนานแล้วก่อนที่แบบจะมีการเปิดตัวใช่ปะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วแบบว่ารู้สึกว่าแบบมีคนบอกว่าคาแรคเตอร์มันมีความตรงแล้วก็ที่เขาอยากได้เนี่ยก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่ามองเห็นอย่างนี้ในตัวเรานะครับเป็นการเล่นด้วยกันครั้งแรกของผมกับโอมด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอมเล่นเป็นพี่ชายที่อบอุ่นคอยสอนเราคอยแบบเหมือนไม่พูดว่ารักหรือเป็นห่วงตรงๆนะแต่ว่าจากการกระทำจากสายตาต่างๆเนี่ยเฮ้ยโอมเก่งก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้โอมมาเป็นฝาแฝดถึงน่าจะคล้ายกันนะฮะแต่ว่าผมหล่อกว่าแบบค่อนข้างเยอะครับผมรู้สึกว่าโอมเป็นคนที่แบบมีพื้นฐานการแสดงที่แบบดีอยู่แล้วด้วยพอแบบมาเข้าซีนด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็นเคมีความสนุกที่มันแบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโอมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเลยครับทำงานด้วยแล้วแฮปปี้ครับโอมนะครับจริงๆก็ด้วยคาแรคเตอร์ของเขาลุคของเขาก็น่าจะเหมาะกับคุณหมออยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นอกจากความสุขุมความนิ่งเนี่ยเขาจะมีอีกบทบาทหนึ่งคือเขาต้องปะทะฝีปากกับพี่แม็กคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เวลาเจอกันนะทุกคนต้องแบบคอยจับตามองโอมเนี่ยยังไม่เคยได้รับบทบาทที่มีการแบบใช้ฝีมือฝีปากขนาดนี้มาก่อนนะครับก็เลยจะเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับโอมมากเลยเพราะว่าการที่ต้องแบบด่าคนเนี่ยหรือว่าแบบการที่เราต้องแบบเถียงกับใครแบบเยอะๆแบบเหมือนตีลูกปิงปองไปมาเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะท้าทายโอมมากเลยแล้วก็ต้องทำกับพี่แม็กอีกอ่ะนึกออกป่ะแบบคือคุณทีจริงๆแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณ3นะครับ1 2 3ทำงานอยู่ในไร่อดิศวรนี่แหละครับผมแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการในเรื่องเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งคุณทีเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เราสนิทแล้วก็ไว้ใจมากที่สุดครับรู้สึกว่ามีอะไรเราก็จะปรึกษามีอะไรเราก็จะฝากเขาในการทำงานต่างๆฝากไร่ไว้กับเขาได้คิดว่าอยู่ในมือคนนี้แหละเราเชื่อใจมากที่สุดครับส่วนพี่มานะครับก็เป็นพี่ใหญ่ของบ้านโดมาดิจริงๆเขาก็รับบทบาทมาเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็จริงๆคาแรคเตอร์เขาจะเป็นคนสุขุมใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นความซับซ้อนของคาแรคเตอร์ของตัวเขาอย่างแน่นอนนะครับก็จริงๆเกิดมาเพื่อเขานะคะคุณทีกับพี่มาร์คเนี่ยคือเหมาะสมกันเลยแล้วเขาก็ดูมีความเป็นฟิลแบบวางแผนการซึ่งตัวละครทีเนี่ยค่อนข้างเล่นซับซ้อนในคราบรอยยิ้มของเขาเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นเกมอยู่รู้สึกว่าตื่นเต้นครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันตรงกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพออ่านไปอ่านมาเรารู้สึกว่าโอเคเป็นบทที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีการซ่อนมุมหลายๆอย่างมันท้าทายมากๆครับ
เหมือนได้เห็นอะไรใหม่ๆในตัวพี่มาร์คแบบเยอะมากในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยครับแบบคืออยากให้ทุกคนได้ดูมากๆมันมีซีนหนึ่งที่แบบว่าโหทุกคนจะได้เห็นแบบการแสดงของพี่มาร์คแล้วก็ทั้งพี่แม็กซ์ด้วยแล้วก็นัทด้วยทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นพวกเราในมุมนี้มาก่อนเนี่ยครับจะบอกเลยว่าแบบอุ้ยน่ากลัวมาก เอาจริงๆอีกอย่างที่รู้สึกว่าชอบเลยก็คือน่าจะเป็นแบบแก๊งครอบครัวที่ 3พอเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมีซีนหนึ่งที่ทุกคนรวมกันหมดเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อนะว่าเขาคือครอบครัวกันจริงๆ คนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือคุณพ่อเดชาครับถึงจะมาไม่เยอะ แต่บอกเลยว่า Impact มากๆ ใหญ่กว่าเมืองทองอ่ะผมบอกเลยว่าใครที่ดูแล้วไม่หลุดขำถือว่าเก่งมากครับมีแบบภูมิต้านทานที่สุดๆนับว่าที่สุดในโลกได้เลยทำให้บรรยากาศในกองดีมากสนุกมากครับ จะมีบางซีนที่ได้เข้าซีนกับดารารุ่นใหญ่นะครับผมพี่โอลิเวอร์ตื่นเต้นแค่เห็นเขาก็ตื่นเต้นแล้วเราเป็นแบบเด็กนะตอนนั้นเห็นพี่โอลิเวอร์เล่นละครเนาะเราก็แบบโอ้โหเราได้มาเข้าซีนกับพี่เขาเราก็ถือว่ากดดันแล้วเต็มที่ตั้งใจสุดๆตั้งใจสุดๆ สำหรับคุณน้ำหนึ่งนะครับผมหรือว่าเป็นพี่สาวคนโตของตระกูลในสวนเนาะเป็นแบบจุดเริ่มต้นของสาเหตุในการที่แบบทำให้น้องแจมต้องไปตามล่าหาคุณสามถึงที่เกาะพังงานเนี่ยครับเหมือนนัดเคยเจอพี่สกุลเมื่อนานมาแล้วอยู่แล้วเนี่ยครับแต่พอมาครั้งนี้แบบได้มาร่วมงานกับพี่สกุลก็สนุกมากๆครับแต่ส่วนมากพี่สกุลจะไม่ได้เข้าซีนกับนัดจะเข้าซีนกับพี่แม็กกับแบบพี่น้องตระกูลไอจิสวนบ่อยอยู่ในกองก็จะคือแบบผมก็จะคุยกับพี่สกุลเรื่องแบบเรื่องแมวเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี้ยแบบปรึกษาพี่เขาเพราะว่าพี่เขาแบบเลี้ยงแมวหลายตัวเลยอะไรเงี้ยครับ พี่สิบพี่ชายผมรับบทโดยปีเตอร์แพนครับแล้วก็ปีใหม่รับบทโดยฟุกครับมีความเป็นมืออาชีพมากครับบีฟอะไรคุยอะไรเราตกลงกันก่อนถ่ายนิดนึงก็คือเขาก็สามารถทำได้หมดเลยคือเก่งมากแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานครับ พี่ปีเตอร์แพนก็คือเป็นคุณสิบที่สมบูรณ์แบบจำได้เลยวันที่เขาเดินมาฟิตติ้งเดินออกมาแล้วรู้สึกว่าหูนี่คือคุณสิบเลยแหละส่วนพี่ฟุกเนี่ยก็ถือว่าความสามารถทางด้านการแสดงของเขาเนี่ยก็คือแบบว่าเชื่อใจได้เลยคือเก่งมากๆค่ะ พี่ฟุกนะครับก็เป็นแบบการร่วมงานครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่ฟุกก็คือแบบน่ารักมากๆครับแล้วก็เป็นพี่ชายที่แบบเราทำงานด้วยง่ายมากๆแบบเวลาอยู่ในซีนก็คือจะรู้สึกถึงแบบมวลความน่ารักของพี่ฟุกตลอดเวลาเลยนะครับน้องนัทก็คือแบบโดนตกมากๆครับผมแบบทุกๆซีนที่แบบว่าได้ถ่ายกับคุณปีใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกตลอดแบบโอ้ยคุณพี่ใหม่น่ารักจังเลยแบบภรรยาของแบบเจ้านายเรานี่แบบโอ้ยช่างน่ารักเสียเหลือเกินอะไรเงี้ยครับผม คือจริงๆตั้งแต่อ่านนะรู้สึกว่าโหยากมากๆไม่ว่าเราจะต้องทำงานที่ต่างจังหวัดเจออากาศเจอความร้อนแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของแบบหน้าฝนด้วย เป็นการถ่ายทำ outdoor มัน อืม ค่อนข้างที่จะลำบากกว่าปกติเยอะมาก ใช่ ครับ มันมีหลายปัจจัยที่แบบเราควบคุมไม่ได้ เหมือนอย่างถ้าอินดอร์เราควบคุมไฟได้ควบคุมแบบสิ่งของพร็อพต่างๆ ได้ แต่ว่าพอมาเป็นแบบการถ่ายทำทางธรรมชาติเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเหมือนแบบมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะในการถ่ายทำเนาะ จริงๆเราไปหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยแบบถ่ายอยู่ฝนตกถ่ายอยู่อะไรเงี้ยแดดออกอะไรเงี้ยมันก็ต้องโฮอารมณ์กันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ เราก็จะมีการไปถ่ายทำที่เกาะกันใช่ไหมครับ ซึ่งโอ้โหเราถ่ายทำกันแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นด้วย บางทีมันแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจอย่างเงี้ยฝนตกพายุดันเข้า เราก็ต้องรอ อยู่ๆฝนอยากจะตกอยู่ๆแดดร้อนเกิน บางทีแดดร้อนอยู่ๆเมฆปิดอ้าวมืดอีกต้องยืนรอ จนกว่าแดดจะมาใหม่ถึงจะถ่ายต่อในซีนนั้นได้อะไรเงี้ยรู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้เลยครับควบคุมได้อย่างเดียวคือความหลอนของผมไปเกาะวันแรกซีนแรกของที่นั่นเลยคือผมต้องปีนต้นมะพร้าวแล้วผมต้องเกาะอยู่บนต้นมะพร้าวแล้วก็ต้องเล่นซีนคุยบทต่างๆอ่ะหลายเป็นชั่วโมงต้นมะพร้าวจนผมลงมานี่คือแผลเต็มตัวเลยแบบเลือดไหลซิ้วๆเลย ผมได้รอ ก่อนไปเนี่ยคิดว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่พอเอาเข้าจริงแล้วคือมันต้องใช้แรงเยอะมากหลังจากนั้นลงทะเลคลุกทรายตัวเปียกบ้างแห้งเสร็จลงมาเปียกนู่นนี่นั่น แต่ว่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องแบบเหมือนมารีเซ็ตเพื่อที่จะแบบถ่ายทำต่อเลยแบบเพราะว่าเราก็ต้องถ่ายทำแข่งกับเวลาด้วย เนื่องจากเราถ่ายทำกับธรรมชาติเนี่ยครับเพื่อที่จะแบบให้ทุกอย่างมันออกมาลงตัวที่สุดอย่างเงี้ยครับ คือจริงๆสำหรับภาพเรื่องนี้ค่ะก็เราตั้งใจที่ว่าอยากให้คนดู
ซีรีส์เรื่องที่ 3 ของเธอเนี่ยได้ซึมซับกับบรรยากาศได้ซึมซับกับความสวยงามของประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยตั้งใจที่จะแบบว่าเน้นความภาพเน้นแบบบรรยากาศที่มันแบบว่าคนดูแล้วรู้สึกอยากไปเที่ยวตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ไปพักผ่อนมันอาจจะมีในส่วนของการที่แบบเราอาจจะไปออนโรดจริงไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นที่เราถ่ายทำเนี่ยแบบว่าอย่างเกาะพังงานอะไรเงี้ยหรืออะไรใดๆอ่ะมันก็จะเป็นช่วงที่พายุเข้าด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่าช่วงไล่ส้มอะไรเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่ไม่ได้เป็นช่วงที่มีผลส้มออกมาจริงๆอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาสิ่งที่มันทดแทนเพื่อให้ทุกคนยังได้มูดบรรยากาศเดิมๆอยู่แล้วก็ใกล้เคียงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณเรื่องนี้ด้วยที่ให้ผมได้แบบลองถ่ายทำอะไรใหม่ๆครับปีนต้นมะพร้าวเนี่ยถ้าไม่ได้รับบทเนี่ยก็ไม่มีทางได้ปีนหรอกต้นมะพร้าวเนี่ยใส่วิกอีกผมยาวคันตาเข้าปากตลอดเวลาไว้หนวดด้วยเป็นการไว้หนวดครั้งแรกในชีวิตผมก็ฟีดแบ็กออกมาค่อนข้างที่จะแปลกใจมากเพราะหลายๆคนชอบก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ได้อะไรลองอะไรใหม่ๆในหลายๆมุมเลยครับแจมเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนเขามีความสามารถหลากหลายมากแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบดำน้ำเขาก็แบบมีใบเซอร์ติฟิเคตใช่ไหมแล้วก็แบบปีนเขาอะไรเงี้ยก็ในทุกๆซีนที่แบบว่ามันจะต้องมีการถ่ายทำที่แบบอาจจะผาดโผนหน่อยต้องกระโดดน้ำหรือว่าแบบมีแอคชั่นเยอะๆอะไรเงี้ยครับในทางทีมงานก็จะแบบเหมือนคอยเซฟแบบพวกเรานักแสดงทีมงานก็จะมีการแบบทดลองทำก่อนอะไรเงี้ยครับก่อนที่แบบนักแสดงจะมาเล่นจริงๆสิ่งที่ยากก็จะมีซีนที่เหมือนน้องจะต้องตกน้ำแล้วก็ฟื้นมาอีกทีในแบบโขดหินอะไรเงี้ยซึ่งการถ่ายทำเนี่ยเราต้องขึ้นไปในที่ที่สูงมากๆแล้วน้องต้องลงไปอยู่ในน้ำแล้วการที่แบบว่าทีมงานทุกคนต้องคอยเซฟน้องรวมถึงน้องเองอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบยากในการจัดการในการสื่อสารระหว่างนักแสดงกับผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเป็นแบบการถ่ายทำก็ค่อนข้างปลอดภัยมากแล้วก็แบบพวกเราก็แบบช่วยกันเซฟช่วยกันระวังเนี่ยครับผมตัวแทนนักแสดงก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆครับที่แบบว่าเหมือนคอยแบบช่วยพวกเราช่วยระวังให้พวกเราปลอดภัยในการถ่ายทำเนี่ยครับแล้วก็เพื่อที่จะแบบสามารถทำผลงานได้อย่างเต็มที่ด้วยครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆทีมงานผมจะบอกว่าความเบียวเรื่องนี้คือมันเกินร้อยจริงๆอะแบบคนอะไรแบบเหมือนเล่นละครตลอดเวลาเหมือนมีกล้องรับเราทุกมุมตลอดเวลาได้พูดกับตัวเองคิดกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เราได้เห็นในซีรีส์เหมือนซิทคอมอะไรต่างๆถือว่าเฮ้ยแม่งโคตรมันเลยว่ะไม่คิดว่าถ่าย1ซีนออกมาเราจะหอบออกมาได้อะเพราะมันเหนื่อยจริงๆอะแบบเหมือนในซีนเราใส่เต็มใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่พอแบบคัดปุ๊บอะหอบเงี้ยแบบเหงื่อไหลเต็มเลยรู้สึกแบบโหเพิ่งเข้าใจความแบบใส่ energy สุดๆในระยะเวลาสั้นๆในซีนนึงดีสนุกดีไม่ยากฮะผมให้บินผมยังพอทำได้อยู่ขอบคุณตัวละครพี่3ครับขอบคุณมากๆเลยฮะที่ให้ผมได้มารับบทเป็นพี่3พอผมอยู่กับตัวนี้มานานมากแล้วอะผมรู้สึกผมรักตัวละครนี้มากแล้วก็เป็นตัวละครที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้ทำอะไรครั้งแรกกับเรื่องนี้เยอะมากๆกับพี่3เยอะมากๆนัทก็อยากจะขอบคุณแจมที่แบบเหมือนทำให้นัทแบบได้ทำอะไรมากมายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่นะครับแจมเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่แบบเหมือนอยู่กับนัทค่อนข้างนานมากเหมือนกันแจมก็ได้สอนนัทหลายๆอย่างเขาทำให้นัทแบบเข้าใจว่าแบบชีวิตของการเป็นผู้ช่วยเลขามันเป็นยังไงบ้างเหมือนทำให้นัทแบบว่าได้ออกไปเจอธรรมชาติที่สวยงามของประเทศไทยเราเนี่ยครับก็ทำให้ผมแบบว่าโตขึ้นไปพร้อมๆกับแจมด้วยเงี้ยครับขอบคุณบทลันเตานะครับที่ให้เจมส์ได้รับบทนี้ครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยแบบที่ตัวเจมส์แบบแทบจะไม่เคยทำมันเลยดีกว่าก็ได้เรียนรู้การเอาใจใส่คนอื่นผ่านลันเตาครับมันเป็นประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ขอบคุณบทตัวละครวสินทร์นะครับที่ทำให้ผมได้มาอยู่จุดนี้ด้วย เพราะว่าความฝันของผมก็คือมาเป็นนักแสดงการที่ได้มาอยู่จุดนี้ก็เหมือนได้ทำตามความฝันของผมที่สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ให้การต้อนรับหมอสองเป็นอย่างดีนะครับผมหมอสองคนนี้ก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบหมอสองในเวอร์ชันที่อมแสดงถ้าไม่มีบทหมอสองให้อมได้เล่นเนี่ยอมก็คงจะไม่ได้เข้าใจหัวอกของคนเป็นพี่เหมือนกันแล้วก็คงจะไม่ได้ไป explore คนที่มีความสุขุมรอบคอบในขณะเดียวกันก็มีความปากแจ๋วเหมือนกันก็ขอฝากถึงบทคุณทีที่ทำให้พี่มาร์คได้รับคาแรคเตอร์ที่ไม่เคยรับมาและจริงจังมาก่อนขนาดนี้นะฮะก็ขอบคุณที่สอนหลายๆอย่างเลยอยากบอกขอบคุณครับขอบคุณมากที่เป็นคนแบบนี้ทำให้ผมได้เราใช้ชีวิตเป็นคนแบบนี้
พอผมได้ใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว ผมรู้สึกสนุกกับมันมาก enjoy ชีวิตตอนนั้นมาก ก็ขอบคุณมากนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงที่3ที่เป็นผมเป็นให้หลอกกว่านี้อีกครับเท่ด้วยขอให้ที่3นะสมหวังกับความรักสมหวังกับทุกสิ่งนะมีคนรอบตัวเนี่ยไม่มีใครมาคิดร้ายกับเรามีแต่คนคิดดีๆกับเรานะส่งเสริมกันไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะหลังจากนี้ขอให้ความรักราบรื่นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องครับมีความสุขมากนะเพราะว่ามีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยครับแล้วก็ผมก็จะไม่ลืมที่ผมได้รับบทเป็นที่3แน่นอนครับครับผมก็ถึงน้องแจมนะครับนัดก็อยากจะอวยพรแจมว่าก็ขอให้แจมแบบมีความสุขมากๆกับชีวิตขอให้แจมแบบไม่ทำงานหนักมากไม่เหนื่อยไม่หักโหมจนเกินไปอะไรเงี้ยครับเหมือนคุณ3ก็อยากจะให้แจมพักผ่อนเยอะๆอะไรเงี้ยครับนั่นเองก็ขอให้แจมพักผ่อนเยอะๆเหมือนกัน ซึ่งถือว่านายเก่งมากนะเพื่อนทำงานเยอะเกินเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาพักผ่อนเดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปดูแลคุณ3นะก็นอนเยอะๆนะแล้วก็บอกรักคุณ3บ่อยๆล่ะไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าเป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนตั้งใจมากในพาร์ทของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องยอมรับว่าการทำงานเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะมันก็จะมีแบบว่าหกล้มคุกคานกันบ้างอะไรเงี้ยพวกเราทั้งหมดรวมถึงทีมทั้งหมดก็มีการคุยกันแล้วก็เชียร์อัพกันตลอดแบบเราแค่รู้สึกว่าเราอยากให้ผลงานชิ้นนี้เป็นที่รักของทุกคนเหมือนที่ทีมงานเรานักแสดงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวชีวินเองตัวพี่ออฟเองหรือใครเนี่ยรักผลงานชิ้นนี้อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเอ็นดูพวกเราด้วยอยากขอบคุณน้องนัทหลายๆเรื่องเลยครับขอบคุณที่ตั้งใจครับขอบคุณที่ตั้งใจอยากจะให้ผลงานเรื่องนี้ออกมาดีขอบคุณที่คอยเตือนนะคอยรีมายด์ว่าแบบควรจะต้องทำอันนี้นะพี่แม็กตอนนี้ควรจะทำอัพอะไรต่างๆเกี่ยวกับโซเชียลนี่น้องนัทก็จะมาคอยเตือนบ่อยมากขอบคุณที่เหมือนเป็นแรงผลักดันอีกเรื่องนึงด้วยครับที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกครับเพราะว่าด้วยความเห็นน้องนัทนะมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเราก็แพ้ไม่ได้เราต้องทำให้มันดีมากๆเช่นเดียวกันครับเพราะว่าน้องนัททำดีมากๆอยู่แล้วก็ขอบคุณที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีครับขอบคุณที่คอยช่วยเหลือต่างๆในวันที่ต้องการเขาช่วยเหลือก็จะคอยยื่นมือมาช่วยเหลือเป็นคนแรกเสมอขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับแล้วก็อยากขอบคุณพี่แม็กแบบหลายอย่างมากๆเหมือนกันเหมือนเราแบบเป็นพาร์ทเนอร์ด้วยกันมานานมากๆแล้วเราก็เหมือนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆทั้งสุขทั้งทุกข์เราผ่านมาด้วยกันหมดแล้วเราคอยช่วยเหลือกันตลอดเนี่ยครับเหมือนนัทก็โตมากับพี่แม็กเลยแล้วก็อยากขอบคุณพี่แม็กที่เหมือนเวลาไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบพี่แม็กก็แบบไม่ทิ้งนัทอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แม็กยังเหมือนคอยดูแลนัทอยู่แล้วก็ยังคอยสอนคอยตักเตือนนัทให้นัทแบบเหมือนเป็นคนที่ดีขึ้นอยากขอบคุณพี่แม็กมากๆครับที่แบบเราต่อสู้มาด้วยกันแล้วก็ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ด้วยกันในเวลาที่แบบเรายังมีโอกาสที่แบบจะเต็มที่กับมันอยู่แล้วก็เต็มที่ไปด้วยกันเนี่ยครับก็อยากขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับแล้วก็ชอบชวนผมคุยซึ้งๆแล้วผมก็น้ำตาไหลอีกแล้วดูเป็นเด็กขี้แงอีกแล้วจริงๆไม่ได้เป็นอะไรนะครับทุกคนซึ้งเฉยๆครับ ไม่ได้เศร้านะครับมีความสุขอยู่ครับ ผมพี่ม้าก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะที่3ของเธอครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานนะครับผมนักแสดงรวมถึงผู้กำกับครับเราตั้งใจทำกันมากๆเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงพี่ม้าก็ทุ่มเทกับบทบาทนี้เต็มที่เลยนะครับผมอยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเรารู้อยู่แล้วแหละว่าให้กำลังใจเรานะครับผมแต่ต้องขอบคุณมากจริงๆที่คอยซัพพอร์ตเราทุกๆอย่างนะครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายเลยที่ร่วมเหนื่อยไปกับเรานะครับผมอีกไม่กี่อึดใจแล้วนะครับทุกคนที่เราจะได้ดูซีรีส์ที่3ของเธอที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่กับบทบาทของตัวเองมากๆเลยนะครับผมอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามชมกันนะครับรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนนะครับผมขอบคุณทีมงานครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะที่เหนื่อยกับ
เหนื่อยกับพวกเราเหนื่อยมาก แล้วพวกเราก็อยากขอบคุณพี่ออฟด้วยครับป๊าของพวกเราเลยตั้งแต่แรกๆที่แบบพวกเราก็ยังเป็นแบบคนธรรมดาคนหนึงอะไรเงี้ยแต่ป๊าก็แบบให้โอกาสเราได้มาทำงานตรงนี้ได้ลองแสดงได้ลองร้องเพลงได้ลองเต้นได้แบบพัฒนาตัวเองมากมายอะครับก็อยากขอบคุณสำหรับทุกๆโอกาสเลยรวมถึงแบบโอกาสในการแสดงซีรีส์เรื่องนี้ครับเพราะว่ามันก็เป็นผลงานที่แบบระหว่างที่เราทำเราก็มีความสุขกับมันมากๆเนี่ยครับก็ถ้าไม่มีพี่ออฟเราก็คงไม่มีโอกาสได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ ๆ ครับ ใช่ครับถามได้จริงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ออฟดูมันดี ป๊าออปชั่น ใช่ขอบคุณพี่ชีวินที่ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆครับขอบคุณนักแสดงร่วมทุกคนขอบคุณน้องนัทครับผมแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยครับที่กล้าที่จะแสดงออกมาแบบนั้นจริงๆขอบคุณพี่สามมากๆที่ทำให้ผมได้รับโอกาสนั้นๆครับอยากจะบอกทุกๆคนนะว่าผมกับน้องนัทเห็นหมดครับเห็นหมดเห็นแบบเห็นความรักที่คนมอบให้แรงซัพพอร์ตกำลังใจขอบคุณที่รอมาถึงวันนี้ครับแล้วก็อีกแค่ไม่กี่วันก็จะได้ดูกันจริงๆแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันครับ ครับนัดก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยครับชาวฮาร์ดดิสหมามิเบฟหรือว่าพี่ๆแบบมาร์เกิลที่แบบว่ารอติดตามซีรีส์เรื่องที่ 3 ของเธออยู่ครับก็อยากให้ทุกคนมารอติดตามแล้วก็รอแบบรับความสุขรอแบบเพลิดเพลินอมยิ้มไปกับซีรีส์ไปพร้อมๆกันนะครับก็ ฝากติดตามพี่สามของเธอด้วยนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผลงานที่ไม่ว่าจะเป็นตัวแมกนัทเองชาวฮาดิสเองนะคะหรือว่าทีมงานทุกคนก็คือรอคอยมากๆนะครับ ก็จริงๆ อยากฝากที่ 3 ของเธอด้วยค่ะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เลยแหละ จริงๆ ก็อยากให้เอาใจช่วยว่ามิชชั่นของน้องแจมเนี่ยจะสำเร็จไหม แล้วพี่ 3 ของเธอเนี่ยจะรู้ใจตัวเองไหม รวมไปถึงคู่อื่นๆ ที่จะเข้ามาสร้างสีสันกับความสนุกในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยทุกตัวละครเลย แล้วก็อยู่กันตั้งแต่วันแรกแล้วก็มาปิดจบซีรีส์นี้ด้วยกันอย่างสวยงาม ก็กำลังจะออนแอร์แล้ววันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับ ทางช่อง GMM 25 แล้วก็ทาง iQIYI นะครับ ถ้าใครได้เข้ามาดูก็อาจจะตกหลุมรักก็ได้ครับ แล้วมารอดูกันนะครับว่าน้องเจมส์จะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ จะนำตัวคุณสามกลับมาร่วมงานแต่งได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจมากพอ ก็ไม่มีทางลากผมกลับไปได้หรอก รอดูกันครับ ไร่อดิสวนนะครับรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ไล่อดิสวนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ ไล่อดีส่วนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ไล่อดีสวนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ไร่อดิส่วนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ไร่อดีส่วนของพวกเรารอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ไร่อดิสวนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ไร่อดีสวนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ